สาวน้อยคนนี้น่ากลัวมากเพื่อนร่วมชั้นอวดนาฬิกาเรือนใหม่ต่อหน้าเอมม่าจงใจผลักเธอลงแล้วแซงทำเป็นห่วงใยและช่วยเหลือจากนั้นเอมม่าก็ขโมยนาฬิกาเรือนนั้นไปแต่ในขณะที่เอมม่ากำลังสนุกไปกับความฉลาดของเธอครูเอลลิสสังเกตเอมม่าไม่กี่วันต่อมาในพิธีมอบรางวัลนักเรียนดีเด่นเอมม่าและคุณพ่อเดวิดมั่นใจมากและรอดูผลเมื่อครูมอบรางวัลเพื่อนร่วมชั้นของฉันที่โต๊ะเดียวกันมีคะแนนต่ำกว่าฉันเอมม่าแสดงสีหน้างุนงงอีกครั้งแผนชั่วได้เกิดขึ้นแล้วเอมม่าหลอกเพื่อนร่วมชั้นไปที่หน้าผาและหลังจากนั้นเอมม่าเป็นอะไรไปทำทุกอย่างเอมม่าแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและไปหาพ่อของเธอสักพักเสียงกรี๊ดของเพื่อนร่วมชั้นก็ดังขึ้นพบเมโลแต่เสียชีวิตวันรุ่งขึ้นครูเอลลิสกับตำรวจไปที่บ้านของเอมม่าเพื่อหาคำตอบว่าทำไมไมโลถึงตกหน้าผาเพราะตามข้อมูลโรงเรียนนักเรียนอย่างน้อย3 คนเห็นเอมม่าและไมโลไปที่หน้าผาและเมโลก็เกิดมากลัวน้ำไม่มีเหตุผลที่จะไปที่นั่นเพื่อเล่นครูสงสัยทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเอมม่าแต่พวกเขาไม่รู้ว่ามีคนแอบฟังอยู่หลังกำแพงเอมม่าและพี่เลี้ยงได้ยินทุกคำพูดเมื่อกี้นี้เอมม่ารู้สึกไม่สบายใจเอมม่าไม่อยากให้ครูกับตำรวจมาถามต่อที่นี่จึงจงใจทุบโหลลงกับพื้นการกระทำนี้ขัดจังหวะการสนทนาของครูพี่เลี้ยงตกใจกับเอมม่าในเวลาต่อมาขณะที่เดวิดกำลังช่วยเอมม่าทำแผลเขาถามลูกสาวว่าไปที่หน้าผาด้วยหรือเปล่าเอมม่าแสดงท่าผิดหวังบอกว่าครูเกลียดเธอครูบอกว่าเห็นแค่3 คนก็มาคุยกับพ่อแล้วเดวิดเห็นแววตาที่ไร้เดียงสาของเอมม่าหลั่งน้ำตาจึงคิดว่าลูกสาวไม่ได้ทำผิดแต่ไม่นานหลังจากนั้นเย็นวันหนึ่งเดวิดกำลังดูภาพวันเกิดเหตุพบว่าเอมม่าค่อนข้างผิดปกติเขาพบดวงตาของเอมม่าจ้องเรียนที่คอเมโลด้วยความเกลียดชังเดวิดเริ่มสงสัยเอมม่าในขณะเดียวกันเมื่อพี่เลี้ยงเล่นกับเอมม่าใช้คำพูดโจมตีเอมม่าไม่หยุดก่อนหน้านั้นพี่เลี้ยงถูกจับได้โดยเอมม่าขณะขโมยยาของพ่อเธอยังคงคิดเกี่ยวกับมันเธอข่มขู่เอมม่าหากเรื่องราวการฆาตกรรมถูกพบแล้วจะได้นั่งบนเก้าอี้ไฟฟ้าสีชมพูทำให้ชีราดท้ายที่สุดเอมม่าก็ยังเป็นแค่เด็กจึงเริ่มรู้สึกกลัวเมื่อครูมาสืบหาสาเหตุที่เมโลตกหน้าผาเอมม่าขโมยรังต่อที่บ้านวางไว้ในรถด้านหลังที่นั่งครูดูเหมือนครูจะไม่รู้เรื่องนี้ทำให้ครูเสียชีวิตในอุบัติเหตุแต่เดวิดไม่รู้การกระทำที่โหดร้ายของลูกสาวเดวิดมักคิดว่าเอมม่าเป็นลูกสาวที่ดีจนวันหนึ่งที่เลี้ยงทำความสะอาดห้องนอนค้นพบเหรียญของเมโลใต้เตียงของเอมม่าเพราะอยากให้เดวิดรู้เรื่องนี้พี่เลี้ยงแอบเอาเหรียญไปแขวนไว้ที่ไฟห้องนอนเดวิดเมื่อเอมม่ากลับถึงบ้านไม่พบเหรียญของเธอจึงค้นหาไปทุกที่อย่างรวดเร็วเอมม่าวิ่งไปที่ห้องพ่อของเธอก่อนเห็นพ่อกำลังเข้าห้องน้ำเอมม่าก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกวินาทีต่อมาเอมม่าแอบหันหลังไปหยิบเหรียญแต่ถูกพบโดยเดวิดถามลูกสาวว่าทำไมเหรียญถึงมาอยู่ในห้องนอนของพ่อเอมม่าพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พี่เลี้ยงเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของเอมม่าฉันเจอมันอยู่ใต้เตียงลูกสาวคุณพี่เลี้ยงไม่รู้ประโยคนี้ทำให้เธอมีปัญหาเอมม่ายิ้มเอมม่าใช้ประโยชน์จากความรักของพ่อเพื่อหาข้อแก้ตัวโกหกว่าเธอเล่นเกมกับเพื่อนร่วมโต๊ะและในเกมเมโลเป็นฝ่ายแพ้เขาเลยให้เหรียญเอมม่าส่วนเมโลพลาดตกหน้าผาเอมม่าไม่รู้เดวิดเป็นผู้ใหญ่เขาผิดหวังในตัวลูกสาวมากเดวิดพาลูกสาวไปบ้านเมโลเพื่อคืนเหรียญขณะสนทนาแม่ของเมโลบอกกับเดวิดว่าครูที่กำลังขับรถถูกตัวต่อทำร้ายทำให้เสียชีวิตในอุบัติเหตุเดวิดรู้สึกประหลาดใจมากเอมม่าที่นั่งข้างเขาก็แซงทำเป็นตกใจแต่ก็อดขำไม่ได้เดวิดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงรีบกลับบ้านเมื่อเดวิดมองไม่เห็นรังตัวต่อในบ้านของเขาเดวิดเริ่มคิดว่ามันเป็นลูกสาวของเขาทำเดวิดสงสัยว่าลูกสาวของเขามีปัญหาทางจิตเลยรีบหานักจิตบำบัดให้ลูกเมื่ออยู่ต่อหน้าเอมม่าไม่มีปัญหากับเรื่องนี้แต่แท้จริงกลับซ่อนความเกลียดชังในโรงพยาบาลเอมม่าสนิทกับจิตแพทย์บอกกับเดวิดว่าเอมม่าเป็นแค่เด็กที่มีชีวิตชีวาการโกหกเป็นปรากฏการณ์ที่เด็กทุกคนมีเดวิดจึงเริ่มหลอกตัวเองปลอบใจว่าเรื่องก่อนหน้านี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญกลับถึงบ้านเอมม่ายังคงเล่นบทเป็นลูกที่ดีต่อหน้าพ่อของเธอแต่ไม่กี่วันต่อมาเอมม่าเดือดร้อนแล้วพี่เลี้ยงบอกเอมม่าว่าเธอจะกลายเป็นแม่เลี้ยงของเอมม่าทำให้เอมม่าไม่มีความสุขเลยและแล้วแผนการอันโหดร้ายอีกแผนหนึ่งก็ถูกวางแผนขึ้นตอนเย็นพี่เลี้ยงมาหาเอมม่าตอนพ่ออยู่ที่งานปาร์ตี้เอมม่าเปิดประตูโรงรถและแซงทำเป็นว่าหายไปพี่เลี้ยงติดกับดักไล่ค้นหาเอมม่าทุกที่พี่เลี้ยงเข้าไปในโรงรถโดยไม่มีความระมัดระวังใดๆทั้งหมดเป็นแผนเอมม่าแล้วประตูก็ค่อยๆปิดลงไฟข้างในเริ่มไหม้พี่เลี้ยงอยากพังประตูแต่ไม่มีเวลาแล้วจึงถูกไฟคลอกตายนักดับเพลิงมาถึงเอมม่าโกหกทุกคนว่าพี่เลี้ยงแอบสูบบุหรี่ในนั้นทำให้ไฟไหม้ตำรวจเชื่อเอมม่าแต่เดวิดเริ่มสงสัยลูกสาวของเขาจู่ๆก็มีคดีที่เกี่ยวข้องกับเธอ3 คดีติดต่อกันความบังเอิญเช่นนี้เป็นไปได้หรือเขาจึงเริ่มถามลูกสาวของเขาท่าทีจริงจังของเดวิดทำให้ลูกสาวตื่นตระหนกเอมม่ายอมรับทุกการกระทำของเธอเดวิดผิดหวังมาก
เขาคาดไม่ถึงว่ารูปลักษณ์ที่อ่อนแอของลูกสาวของเขาจะเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมตอนนี้เดวิดต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากต้องเลือกระหว่างความยุติธรรมหรือสายสัมพันธ์ในที่สุดเดวิดเลือกสายสัมพันธ์เมื่อนึกถึงชีวิตที่เหลือของลูกสาวในคุกแต่ในขณะนั้นเดวิดได้รับโทรศัพท์จากตำรวจกรณีพี่เลี้ยงจากการสอบสวนพบมีผู้จุดไฟเผาซึ่งหมายความว่าไม่ช้าก็เร็วตำรวจจะจับลูกสาวของเขาได้หลังจากทรมานอยู่พักหนึ่งตัดสินใจพาลูกสาวไปบ้านหลังเล็กในป่าลึกหวังจบชีวิตลูกสาวด้วยมือเขาเองแต่เดวิดลังเลเล็กน้อยที่จะหยิบปืนขึ้นมาท้ายที่สุดเอมม่าก็เป็นลูกสาวแท้ๆของฉันด้วยและเอมม่าก็ใส่ใจในทุกย่างก้าวของพ่อเสมอสัมผัสอันตรายเอมม่าตัดสินใจลงมือก่อนเธอใช้ประโยชน์จากการนอนของพ่อเพื่อเปิดก๊าซในบ้านจากนั้นไปที่ระเบียงเพื่อดื่มน้ำอย่างใจเย็นโชคดีที่เดวิดตื่นกลางดึกปิดแก๊สอย่างรวดเร็วแล้วถามเอมม่าว่าทำไมต้องทำเอมม่าตอบเพียงว่าถ้าพ่อตายเธอไปอยู่กับป้าได้เดวิดใจสลายเดวิดพบว่าลูกสาวหมดทางเยียวยาหลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักเขาตัดสินใจใช้ยานอนหลับเพื่อฆ่าเอมม่ากลางดึกเดวิดใส่ยานอนหลับในช็อกโกแลตร้อนของเอมม่าอยากจบทุกอย่างแต่เดวิดไม่รู้ว่าลูกสาวได้แอบดูพ่อมาตลอดเอมม่าใช้เวลาที่พ่อของเธอไปซื้อช็อกโกแลตได้วางยาน้ำผลไม้ของพ่อเที่ยงคืนเอมม่าถือปืนจ่อไปที่พ่อที่หลังต้องการสร้างหลักฐานให้เดวิดฆ่าตัวตายใครจะคิดว่าปืนสะบัดเดวิดตื่นขึ้นหยิบปืนขึ้นจากพื้นเอมม่ากลัวจึงโทรแจ้งตำรวจบอกว่าพ่อของเธอต้องการจะฆ่าเธอและซ่อนในห้องน้ำในเวลาเดียวกันเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งมาเอมม่าคว้าโอกาสรอดชีวิตนี้อย่างรวดเร็วและร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านเห็นเดวิดชี้ปืนไปที่เอมม่าเขายิงและฆ่าเดวิดทันทีเวลานี้ตำรวจกับป้ามาถึงเอมม่ากอดป้าแน่นแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาแต่วินาทีต่อมากลับเผยรอยยิ้มที่น่าขนลุกหนังจบตรงนี้ The Bad Seed เคยถูกทำเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกในปี 1956 สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือในเรื่องนี้ได้พูดถึงจิตวิทยาเกี่ยวกับเด็กและในปีนั้นยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 4 สาขาไม่ใช่เพียงเพราะผลลัพธ์ที่ออกมาอย่างยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะผู้กำกับต้องการให้ผู้ชมให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูเด็กทุกคนที่เกิดมาเป็นเหมือนกระดาษเปล่าเนื้อหาในกระดาษนั้นเป็นผลจากการเลี้ยงดูของผู้ปกครองและสภาพแวดล้อมเอมม่าในภาพยนตร์เป็นตัวอย่างของเด็กที่ดูถูกทุกสิ่งรอบตัวเหตุผลใหญ่มาจากการที่ผู้ปกครองหลายคนชอบให้ลูกของตนได้รับการยกย่องในเรื่องความสามารถที่โดดเด่นแต่ละเลยความไร้เดียงสาและความสุขที่เด็กในวัยนั้นควรมีแล้วพบกันใหม่สวัสดี